กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่กับผมแบงค์เซลดอมนะครับวันนี้จะมารีวิวรถเวฟ110สีน้ำเงินกันนะครับของน้องอะไรนะน้องแบงค์ครับเฮ้ยอย่างแรกครับเป็นตะแกรงเดชครับตะแกรงเดชครับ350ครับ350ปั๊มบนครับเท่าไหร่นะ750เป็นกองอะไรนะครับอิตาลีครับ ต่อมาครับต่อมานี่นะเขาเรียกอะไรนะท่อระบายน้ำมันเครื่องใช่ไหมใช่แล้วครับราคาอยู่ที่ราคา450แล้วต่อไปครับอันนี้นะขาเบรกหลัง400ครับสีทองอันนี้แหละครับกี่บาทครับ70ครับได้มานานแล้ว70ได้มานานโอ้ท่อครับเป็นท่อของอะไรครับก็ผ่านตลาดท่อฝาตลาดกันร้อนนะครับกันร้อนซื้อมาในราคา300ครับปลายกล้วย200ปลายกล้วยครับ200แล้วก็ชุดล่างนี่ครับเมอร์ลิงสีทองครับ170แล้วก็ตัวยึดครับถึงไหนแล้วนะครับถึงตัวยึดเบรกหลังซื้อมาในราคา100 บาทครับแล้วก็มาที่เผาหลังของสีทองซื้อมา180ได้จำไม่ค่อยได้แล้วก็ขอบล้อเป็นของอะไรครับไม่ทราบยี่ห้อ ไม่มียี่ห้อไปเลยครับผ่านไปก่อนเลยโชคเหรอครับโชคเป็นของอะไรครับโอเคดีฮะครับมีน็อตยึดโชคเป็นสีทองสีทองครับต่อไปครับกินอะไรครับมาที่บอกเห็นป่ะนี่ครับเห็นป่ะให้เห็นเลยฮะป้ายทะเบียนไทยเทซื้อมา190 บาทฮะแล้วก็ซื้อมาชุดล่างก็มีตามของจำยี่ห้อไม่ค่อยได้ครับนี่ครับอ่านเอาเองครับผมไม่รู้จักผมซื้ออย่างเดียวแล้วก็สเตอร์30ข้างหน้าครับข้างหน้า15ข้างหลัง30จริงเนี่ยเท่าไหร่ครับ140บวกแล้วก็ต่อไปครับคันเกียร์ไทยเทนะครับแล้วก็ขาตั้งไทยเทกี่บาทครับคันเกียร์ซื้อมา150ขาตั้งก็150 บาทอันนี้ได้มาฟรีเดี๋ยวปุ๊บมาที่ชุดนี้ครับ ปั๊มล่างครับของอะไรครับปั๊มของดีพอร์ตจิ๋วประมูลมาได้200ฮะจานโคตรดีขึ้นนะซื้อมานาน350สายถักเป็นของอะไรครับสายถักซื้อมา300ครับ300แล้วไอ้แดงๆนะครับแดงเลยมาด้วยกันนะมันมาด้วยกันครับหัวก็เป็นหัวแต่งฮะหัวแต่งดูไหนหัวเครื่องฮะเครื่องก็แต่งครับไม่ได้ทำลูกอะไรเราไม่ใช่ไหมครับทำลูก52 มิลชัดเดิมแคม1 ตัวช่างไหนครับบอกไม่ได้ฮะอย่างนี้หมกครับหมกครับแล้วก็ขึ้นมาที่ครับต่อไปจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับซื้อมา750ครับ750เปิดดูอะไรมาครับโอ้โหใช้คนรีวิวพอมันจะเปิดดูเองกันเลยนะครับนี่ครับต้องดูใกล้ๆให้ลุงเข้าไปใกล้ๆนี่ครับมันจะเห็นรสชาติของความสวยงามครับต่อไปครับนี่ครับได้หมดครับไปที่ไฟท้ายครับ3 สเต็ปครับแล้วก็มาหน่อยแล้วก็ได้เป็นแฮโรลิก
เฮโรลีครับนี่ครับสุดยอดทีเดียวครับกี่บาทครับกี่บาท ครับไอ้นี้ประมูลมาได้ฮะ ประมูลมาได้ 193 บาท 193 บา แล้ว ท ก็เบาะ BB Boy เบาะบีบีบอย ซื้อมา 680ฮะ 680ต่อไปเราจะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ นี่สตาร์ทเท่าไหร่ครับ สตาร์ทครับสตาร์ท อันนี้เป็นรอบของไอ้เดินหอบนะ เดินหัวครับ เบิ้ลหน่อยครับเบิ้ลหน่อยรอบตัดครับตัดจบครับดับครับดับ แล้วก็สีรถคันนี้สีเดิมมันเป็นสีดำแดงฮะแต่ก่อนเป็นสีดำแดง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีเขียวขาวสีนี้คือสีราดสีน้ำเงินดำ ครับ เดี๋ยวก่อนไปขอชมวิวสวยๆก่อนนะ เดี๋ยวขอวิวสวยๆหน่อยขอบคุณมากวิ่งสิครับรออะไรจบแล้วฮะ สำหรับการรีวิวรถเวฟ110สีน้ำเงินก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ